กรมอุตุนิยมวิทยาครับพยากรณ์อากาศนะครับวันนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนครับได้แผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ครับขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในหลายพื้นที่ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นครับ